ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรานึกถึงความสำเร็จในการทำงานเรามักจะนึกถึงหน้าปัดบอกความเร็วบนคอนโซลรถยนต์ใช่ไหมคะแบบภาพจำคือเราต้องเหยียบคันเร่งให้มิดทำงานให้หนักที่สุดอัดชั่วโมงการทำงานเข้าไปเพื่อที่จะแซงคนอื่นให้ได้ใช่ครับสังคมเราแบบปลูกฝังเรื่องนี้มาตลอดเลยการเชิดชูความเหน็ดเหนื่อยเนาะวัฒนธรรมการทำงานแบบสัปดาห์ละ80ชั่วโมงคือใครนอนน้อยกว่าคือคนที่ทุ่มเทมากกว่าอะไรทำนองนั้นอืมแต่มันมีจุดสังเกตที่น่าสนใจมากค่ะพอเราไปดูคนที่เขาสร้างมูลค่าได้มหาศาลแล้วก็มีชีวิตที่อิสระได้จริงๆคนกลุ่มเนี้ยแทบไม่ได้มองหน้าปัดความเร็วเลยพวกเขาแบบเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเข็มทิศบางช่วงเวลาแทบจะไม่ได้ขยับตัววิ่งด้วยซ้ำแค่นั่งนิ่งๆแล้วก็จ้องทิศทางให้แน่ใจก่อนคือการเปลี่ยนสเกลมาโฟกัสที่เข็มทิศแทนความเร็วนี่แหละครับมันคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนสุดเลยระหว่างคนที่ติดอยู่ในวงจรการทำงานหนักไปวันๆกับคนที่เข้าใจระบบนิเวศของการสร้างมูลค่าอย่างแท้จริง ใช่เลยค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกแกะรอยวิธีคิดเรื่องนี้กันแบบละเอียดเลยผ่านมุมมองจากหนังสือ The Almanac of Naval Ravikant ที่รวบรวมโดยคุณเอลิกจอร์เกนสันนะคะต้องบอกก่อนว่านาเฟลเนี่ยเขาคือนักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการระดับตำนานเลยครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทใหญ่ๆอย่าง Uber แล้วก็ Twitter ฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงินนะคะแก่นสำคัญที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคือช่วงหน้า91ถึง100ในหนังสือซึ่งมันเป็นการขยับจากแค่เรื่องความมั่งคั่งไปสู่การสร้างสิ่งที่มีมูลค่าแล้วก็หายากกว่านั้นมากนั่นคือสิ่งกระบวนการสร้างวิจารณญาณหรือ building judgment ค่ะผมว่าแนวคิดช่วงนี้ของหนังสือเป็นเหมือนคู่มือสลายความเชื่อเก่าๆเลยครับสำหรับคนที่กำลังติดตามรับฟังอยู่โดยเฉพาะคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำงานหนักแบบไร้ทิศทางข้อมูลตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่าการสร้างความมั่งคั่งมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่มันคือทักษะครับทักษะที่มีกลไกตายตัวและสามารถเรียนรู้ได้เส้นแบ่งคำ3คำออกจากกันแบบเด็ดขาดมากคือคำว่าความมั่งคั่งหรือ wealth เงินหรือ money แล้วก็สถานะทางสังคมหรือ status ถ้าเราไม่เคลียร์3คำนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับนาโวเขาอธิบายว่าเงินมันเป็นแค่เครื่องมือเป็นเหมือนเครดิตทางสังคมที่เราใช้แลกเปลี่ยนเวลาและผลงาน เหมือนเป็นแค่สื่อกลางเนาะใช่ครับส่วนสถานะทางสังคมคือตำแหน่งของเราในสายตาคนอื่นซึ่งไอเกมของการแย่งชิงสถานะเนี่ยมันเป็นเกมแบบ zero sum คือถ้ามีคนหนึ่งสูงขึ้นอีกคนก็ต้องต่ำลงมันเลยมักจะนำไปสู่การโจมตีกันหรือพวกการเมืองในที่ทำงานเข้าใจเลยค่ะแล้วความมั่งคั่งล่ะคะสิ่งที่นาโวบอกให้เราโฟกัสพลังงานทั้งหมดไปหาคือความมั่งคั่งนี่แหละครับซึ่งนิยามของเขาเรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังมากเขาบอกว่ามันต้องเป็นสินทรัพย์ที่ทำเงินให้คุณได้ในขณะที่คุณกำลังหลับครับเดี๋ยวนะคะฟังดูเหมือนประโยคขายฝันพวก passive income ที่เห็นกันเกลื่อนอินเทอร์เน็ตเลยแบบนี้เราจะสร้างสินทรัพย์แบบนั้นได้ยังไงในโลกเป็นความเป็นจริงคะเนี่ยคือมันไม่ได้แปลว่าเรานอนเฉยๆแล้วเงินลอยมาหาเรานะครับแต่กลไกของมันถูกซ่อนอยู่ในคอนเซปต์ที่นาวาเรียกว่า productize yourself หรือการสร้างผลิตภัณฑ์จากตัวคุณเอง productize yourself นี่คือยังไงคะคำนี้มันรวมเอา3องค์ประกอบเข้าด้วยกันครับคือความรับผิดชอบหรือ accountability พลังทวีคูณหรือ leverage และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความรู้เฉพาะตัวหรือ specific knowledge ครับไอ้คำว่า specific knowledge นี่แหละค่ะที่คิดว่าน่าสนใจ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โรงเรียนสอนไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะถ้าสังคมสร้างหลักสูตรเพื่อสอนทักษะที่เราทำได้ สังคมก็แค่ผลิตคนอื่นมาแทนเราในราคาที่ถูกกว่าได้เสมอ ถูกต้องเลยครับคำถามคือ แล้วแบบเราจะไปหาไอ้ความรู้เฉพาะตัวนี้เจอได้ยังไงล่ะคะลองย้อนกลับไปมองช่วงวัยเด็กหรือสิ่งที่เราหมกมุ่นกับมันมากๆดูครับ specific knowledge เนี่ยมันมักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกเหมือนกำลังเล่นสนุกแต่มันดันดูเหมือนการทำงานหนักในสายตาคนอื่นโหน่าสนใจมากค่ะใช่ครับมันอาจจะเป็นแบบทักษะการเจรจาต่อรองการเข้าใจจิตวิทยาผู้บริโภคเชิงลึกหรือเซนส์ในการจับเทรนด์ศิลปะสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์แบบเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนซึ่งพวก AI หรือระบบอัตโนมัติมันไม่สามารถเรียนแบบได้ง่ายๆครับพอจะเห็นภาพค่ะ
คือถ้าเรายังแค่เอาแรงหรือเวลาไปแลกเงินเดือนทั่วไปมันก็เหมือนเรากำลังวิ่งบนลู่วิ่งของหนูแฮมสเตอร์วิ่งให้ตายเหงื่อออกแค่ไหนก็ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่ดีแล้วเราจะก้าวออกจากลู่วิ่งนี้เพื่อไปเป็นเจ้าของส่วนแบ่งในธุรกิจหรือ Equity ได้ยังไงคะ ทางออกเดียวคือการเข้าถึงสัดส่วนความเป็นเจ้าของหรือ equity เนี่ยแหละครับตราบใดที่เรายังรับรายได้ที่ผูกติดกับชั่วโมงการทำงานแบบ 100% Input กับ Output มันจะวิ่งเป็นเส้นตรงตามกันไปตลอดอืม คือเราหยุดทำงานรายได้ก็หยุดตาม ใช่ครับการมี equity หรือความเป็นเจ้าของในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแบบการถือหุ้นการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเจ้าของแพลตฟอร์มมันคือการตัดขาดความเชื่อมโยงระหว่างเวลาที่ใส่ลงไปกับผลลัพธ์ที่ได้กลับมาออกจากกันสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือการสร้างความมั่งคั่งมันไม่ใช่โชคนะครับแต่มันเป็นทักษะที่เราสร้างและเรียนรู้ได้ ถ้างั้นแปลว่าเป้าหมายแรกของเราคือต้องสร้างความมั่งคั่งให้ได้ก่อนถูกไหมคะ แต่ว่าในหน้า 90 ถึง 91 เนี่ยมีประโยคนึงที่สะดุดตามาก เขาบอกว่าน่าประหลาดใจที่ผู้คนจำนวนมากสับสนระหว่างความมั่งคั่งและปัญญา คือเงินมันแก้ปัญหาเรื่องเงินได้ แต่มันไม่ได้ทำให้คนฉลาดขึ้น หรือมีความสุขเสมอไป ใช่ครับ ซึ่งนี่พาเรามาสู่โฟกัสหลักของหนังสือช่วงหน้า 91 ถึง 100 ที่เราจะมาเจาะลึกกันเลย นั่นคือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่การสร้างวิจารณญาณหรือ building judgment ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่เนเวลเขาแยกความต่างระหว่างปัญญากับวิจารณญาณไว้อย่างคมคายมากนะครับ ในหน้า 94 เขาบอกว่าปัญญาหรือ wisdom เนี่ยคือการรู้ตัวและเข้าใจถึงผลกระทบระยะยาวจากการกระทำของเราในวันนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำปัญญานั้นมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาในโลกภายนอก หรือใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจ สิ่งนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าวิจารณญาณหรือ judgmentแปลกดีนะคะ คือปกติเวลาเราพูดถึงทักษะการทำงานเนี่ย เรามักจะพูดถึงเรื่องการโค้ช การทำมาร์เก็ตติ้ง ทักษะเฉพาะทางต่างๆ แต่นโวกลับมองว่าวิจารณญาณคือทักษะขั้นสูงสุด แล้วคนเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้ยังไงคะ มันมีทางลัดไหม แบบเข้าคอร์สเรียน 3 เดือนแล้วมีวิจารณญาณเฉียบขาดเลยได้ไหมคะ ไม่มีทางลัดสู่ความฉลาดเลยครับ วิจารณญาณมันเกิดจากการลงมือทำล้มเหลว สังเกตผลลัพธ์ แล้วก็ปรับปรุงโมเดลความคิดในหัวเราแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนเวลย้ำว่าหากปราศจากการทำงานหนักในช่วงแรก จะไม่มีทางเกิดทั้งวิจารณญาณและพลังทวีคูณได้เลย อืม คือยังไงก็ต้องออกแรงก่อน ใช่ครับ แต่จุดที่คนมักจะพลาดคือ เขาไปบ้าพลังกับการออกแรง โดยไม่สนใจทิศทางครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจสุดๆเลยค่ะ การเลือกทิศทางหรือ direction เนี่ยมันสำคัญกว่าความเร็วใช่ไหมคะ คือการมีพลังทวีคูณมหาศาลแต่ขาดวิจารณญาณมันก็เหมือนการขับรถสปอร์ตเหยียบคันเร่งมิดไมล์โดยที่คนขับถูกปิดตาอยู่อะค่ะ ถ้าทิศทางผิดยิ่งรถแรงยิ่งพุ่งชนกำแพงได้เร็วขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะ โอ้โห ใช่เลยครับ ภาพรถสปอร์ตคนขับถูกปิดตานี่ชัดเจนมาก ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ ในยุคปัจจุบันที่ Naval Rackettic เรียกว่ายุคของพลังทวีคูณ หรือ Age of Leverage เนี่ย การตัดสินใจเรื่องทิศทางที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว มันสามารถชนะทุกสิ่งได้เลย โหแค่ครั้งเดียวเหรอคะ ครับ ลองนึกภาพแบบนี้ สมมุติมีนักบริหาร 2 คน คนหนึ่งตัดสินใจถูก 75%อีกคนตัดสินใจถูก 85%ความต่างแค่ 10% นี้ ดูผิวเผินเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับ ก็ดูไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะคะเกรด B กับเกรด A แต่ถ้า 2 คนนี้กำลังคุมหางเสือของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับแสนล้านที่มีพนักงานเป็นหมื่นคนล่ะครับ การตัดสินใจเรื่องทิศทางที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว มันจะถูกนำไปขยายผลผ่านทีมงานและทุนมหาศาล ความต่างแค่ 10% ของวิจารณญาณนี้ อาจจะสร้างมูลค่าที่ต่างกันเป็นหมื่นล้านบาทเลยครับ ว้าว นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม CEO เก่งๆ หรือวิศวกรซอฟต์แวร์ระดับท็อปเพียงคนเดียว ถึงสร้างมูลค่าได้มากกว่าคนทั่วไปถึง 1,000 เท่า เพราะพลังทวีคูณมันไปทำหน้าที่เป็นเครื่องขยายเสียงให้กับวิจารณญาณที่ถูกต้องของเขานั่นเองครับ พอพูดถึงพลังทวีคูณหรือ leverage แบบนี้ปุ๊บ เราต้องมาขยายความตรงนี้กันให้ชัดๆแล้วล่ะค่ะ เพราะมันคือเครื่องยนต์หลักที่จะเอามาประกอบกับวิจารณญาณ ในหนังสือเห็นว่ามีการแบ่งพลังทวีคูณออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน มีอะไรบ้างคะ ตามลำดับเลยครับ รูปแบบแรกคือแรงงานหรือ labor คือการให้คนอื่นทำงานให้ นี่เป็นพลังทวีคูณที่เก่าแก่ที่สุดเลยครับ แต่มันก็จัดการยากและวุ่นวายที่สุดด้วย การบริหารคนมันยากเสมอเนาะ
ใช่ครับ ส่วนรูปแบบที่ 2 คือทุนหรือ capital คือการใช้เงินสร้างผลตอบแทน ขยายขนาดได้ดีกว่าแรงงานเยอะเลย แต่ทั้งแรงงานและทุนเนี่ยมันต้องการอนุญาตหรือ permission จากผู้อื่นครับ หมายความว่าเราต้องไปขอให้คนมาทำงานให้ หรือขอให้คนมาลงทุนด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ คุณต้องโน้มน้าวคนอื่นเสมอ แต่มันมีรูปแบบที่ 3 ซึ่งเป็นพลังทวีคูณรูปแบบใหม่ล่าสุด นั่นคือโค้ดและสื่อหรือ Code and Media ครับ อ๋อ พวกซอฟต์แวร์ คอนเทนต์แบบนี้เหรอคะ ใช่ครับ มันเป็นพลังทวีคูณแบบไร้การขออนุญาตหรือ permissionless อย่างการเขียนซอฟต์แวร์ การทำพอดแคสต์ การเขียนบล็อก สิ่งเหล่านี้นาเวลเปรียบเทียบว่า มันเหมือนการมีกองทัพหุ่นยนต์ทำงานให้เราฟรีๆ ขณะที่เราหลับเลยครับ ขอถามในมุมมองของคนที่กำลังฟังอยู่นิดนึงนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกกลัว การรับผิดชอบในชื่อของตัวเองหรือ accountability ที่ต้องเอาผลงานมาผูกกับชื่อตัวเองในอินเทอร์เน็ต แบบนี้การเอาชื่อเสียงไปผูกกับความเสี่ยงในโลกออนไลน์มันคุ้มค่าจริงเหรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับนาวาลเขาอธิบายไว้ว่า สังคมจะให้รางวัลคนที่กล้าแบกรับความเสี่ยงด้วยความรับผิดชอบครับ ถ้าคุณกล้าเอาชื่อเสียงไปผูกกับผลงาน ถ้าพลาดคุณก็รับไปเต็มๆแต่ถ้าสำเร็จสังคมก็จะมอบเครดิต สัดส่วนความเป็นเจ้าของหรือ Equity แล้วก็พลังทวีคูณมหาศาลกลับมาให้ อินเทอร์เน็ตมันขยายขอบเขตอาชีพที่เป็นไปได้อย่างมหาศาลเลยครับ แล้วแบบทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะคะ พอเราอ่านไปถึงช่วงหน้า124มันมีประโยคหนึ่งที่บอกว่า จิตใจที่สงบ ร่างกายที่แข็งแรง และบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้ซื้อไม่ได้ แต่ต้องคู่ควรหรือ earned เอาอะค่ะ สรุปแล้วปลายทางของการมีความมั่งคั่งและวิจารณญาณแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ปลายทางมันคือความสุขและสันติภาพในจิตใจครับ ซึ่งนาเวลย้ำว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่เกิดนะ แต่มันคือทักษะที่เรียนรู้ได้ครับ ทักษะความสุขยังไงนะคะ คือสมการของเนโบบอกว่า ความสุขคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากความสงบหรือ peace ครับ และมีประโยคหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลย เขาบอกว่าความปรารถนาหรือ desire เนี่ยคือสัญญาที่คุณทำกับตัวเองว่า คุณจะไม่มีความสุขจนกว่าคุณจะได้ในสิ่งนั้น โหประโยคนี้คือแทงใจดำมากเลยค่ะ แบบเราชอบสัญญากับตัวเองว่า ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งแล้วฉันจะมีความสุข แต่เดี๋ยวนะคะ มันฟังดูขัดแย้งกันไหมคะ ในแง่หนึ่งน v เวลแบบสอนให้เรามุ่งมั่นแสวงหาความมั่งคั่ง ซึ่งมันต้องใช้ความปรารถนาถูกไหมคะ แต่ในอีกแง่หนึ่งช่วงหลังเนี่ยกลับสอนแนวคิดแบบชาวพุทธที่บอกให้ละทิ้งความปรารถนาเพื่อความสงบ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่าเราจะบาลานซ์สองอย่างนี้ยังไงใช่ไหมครับ คือถ้าเราดูการสังเคราะห์ข้อมูลของเนโวเราจะพบว่าเราสามารถเลือกใช้ความปรารถนาเป็นเครื่องมือในโลกภายนอกได้ครับ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง แต่เราต้องรู้เท่าทันและไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมโลกภายใน หรือความสงบของเรา อืมคือแยกโลกภายนอกกับโลกภายในออกจากกัน มากขึ้นนั่นเองครับ โอเคค่ะ เราได้เห็นภาพรวมที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการเล่นเกมระยะยาวกับคนมองกันไกลเนาะ การใช้เวลาค้นหาความรู้เฉพาะตัว การสร้างวิจารณญาณที่แม่นยำเพื่อกำหนดทิศทาง และการฝึกฝนความสุขในฐานะทักษะหนึ่ง ถือเป็นคอนเซปต์ที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตได้เลยนะครับ ใช่ค่ะสำหรับทุกคนที่กำลังรับฟังอยู่ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่า ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ และเราได้พยายามสร้าง permissionless leverage หรือพลังทวีคูณที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร ให้กับตัวเองบ้างหรือยัง เป็นสิ่งที่ควรกลับไปคิดทบทวนจริงๆครับก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ มีข้อคิดหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อเล่นๆค่ะ คือหากสังคมของเราก้าวไปถึงจุดที่ทุกคนมีพร้อมทั้งความมั่งคั่งมหาศาลและวิจารณญาณที่สมบูรณ์แบบอย่างที่หนังสือเล่มนี้ตั้งความหวังไว้ ทุกคนคิดว่ามนุษย์เราจะเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปทำอะไรคะ โอ้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ใช่ไหมล่ะคะ การแข่งขันแบบหนูถีบจักรมันจะหายไปจากโลกเลยจริงๆหรือเปล่า หรือมันแค่จะเปลี่ยนรูปฟอร์มไปสู่การแข่งขันในมิติใหม่ ที่เราในตอนนี้ยังนึกไม่ออกกันแน่ ฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีครับ